ห้องน้ำกับคุณแม่ที่ชมท้องสีครับตกใจอะไรโดนขนขนหน้าเล็บขนหน้าสิฮะวันนี้ไม่โดนเหรอใช่มันมีอ้าแขนเลยตกใจมากจริงเหรอสวัสดีครับ พวกเธอจะเป็นสิ่งใหม่สำหรับเขาก็ตกใจอยู่ไม่คุ้นจับหัวกันอุ้ยน่ารักไม่เอาจับแม่นุ่นจับแม่ลูกไม่ได้ใช่ไหมลูกแล้วอะไรดังนี้เขียนให้จับแม่จับอะไรอย่างเด็กๆก็พี่ชนต้องแบบให้เวลากับเขาเยอะกว่าเดิมไหมคะแบบช่วงวัยที่แบบกำลังเรียนรู้ก็พยายามให้มากที่สุดผมก็พยายามบาลานซ์ชีวิตส่วนตัวกับชีวิตงานเดี๋ยวล้มลูกเพราะว่าไม่ถือไม่ได้ถ้าไม่เอาไปเลยก็คือเอาออกมาจากเราจับเกาะวัน2 วันเนี่ยที่เด็กก็เลยรถมาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วใช่ไหมใช่รถมาอีกแล้วกำลังคิวมันน่าจะมีอีเวนต์แล้วพี่โบ๊ทไหมมาไหมไม่กล้าดูของลอนดอนไปก่อนแล้วเดี๋ยวดูของหัวหินก่อนแล้วก็ค่อยมาดูของปารีสนะคะซึ่งครั้งนี้ก็จะมี